แอปที่ใช้ก็จะเป็นแอปนี้นะครับ Watashi IoT สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานครับกดยอมรับแล้วก็สร้างบัญชีใหม่นะครับจากนั้นยืนยันรหัสผ่านครับโอเคใส่รหัสผ่านของเราเองนะครับเขามีถามการขออนุญาตดึงข้อมูลเรานะครับก็อนุญาตตามชอบนะเสร็จแล้วก็ไปที่แอปนะครับโอเคเขาพร้อมที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับเขาจะเชื่อมต่อบลูทูธฉะนั้นเราก็จะต้องไปที่กล้องแล้วก็เสียบไฟให้กล้องก่อนนะครับผมจะใช้อะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับหลังจากนั้นก็เสียบไฟที่เป็น USB-C เข้าไปนะครับลองสังเกตนิดนึงไฟขึ้นมาแล้วจะมีอินฟราเรดอยู่ทั้งหมด6ดวงนะครับตอนบูตอินฟราเรดก็ขึ้นเลยมีไฟสีฟ้าอยู่ด้านล่างเป็นสถานะกลับมาที่มือถือครับเราจะเริ่มสแกนนะครับสแกนด้วยบลูทูธค้นหาผ่านบลูทูธนะครับสังเกตดูตอนนี้กล้องกระพริบนะครับพร้อมเชื่อมต่อถ้ายังไม่มากดเครื่องหมายบวกหรือเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ครับเดี๋ยวเขาจะสแกนเองเจอแล้วครับเขาเป็น Bluetooth Edge เหมือนแอป Smart Life เลยไม่แน่ใจว่าเชื่อมกับแอป Smart Life ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองให้ชมถ้าเกิดเชื่อมได้อาจจะดึงไปในแอป Smart Life ก็ได้นะครับดำเนินการต่ออนุญาตผมจะเพิ่มเลยนะครับกดตรงนี้เพิ่มกล้องเข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะครับตอนนี้มือถือผมเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 กิกอยู่ก็ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 2.4 กดไปที่สวิตช์ Wi-Fi นะครับแล้วก็มาที่ Wi-Fi เปลี่ยนเป็นเชื่อมต่อ Macman 24 ครับเดี๋ยวผมรอให้ชื่อ Wi-Fi ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับโอเคมาแล้วนะครับใส่รหัสแล้วก็กดเข้าร่วม Wi-Fi ครับรอขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับโอเคตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 แล้วนะครับกลับไปที่แอป Watashi แล้วก็ใส่รหัสในนี้อีกรอบนึงนะครับถัดไปเขาก็จะเชื่อมต่อลักษณะคล้ายแอป Smart Life มากๆโอเคสังเกตดูไฟครับไฟกระพริบช้าแล้วนะครับเหมือนกำลังคุยส่งข้อมูลอยู่โอเคเชื่อมต่อได้แล้วครับสามารถที่จะใช้งานได้กล้องหมุนแล้วนะครับเชื่อมต่อเสร็จกล้องก็จะหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการวอร์มอัพหมุนซ้ายหมุนขวาองศาของการหมุนเกือบจะ360องศาในแนวนอนนะครับโอเคตอนนี้พร้อมใช้งานกดเสร็จสิ้นครับโอเคตอนนี้กล้องมาแล้วนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ปกติภาพชัดดี Full HD นะครับสามารถที่จะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนสีสวยด้วยในการใส่ Memory Card นะครับให้ดันหัวกล้องขึ้นให้เงยขึ้นนะครับแบบนี้แล้วก็เอา Memory Card ผมแนะนำ SanDisk สีแดงเทาหรือสเปคเทียบเท่าหรือสูงกว่านะครับมาใส่ให้หันหน้าทองแดงไปทางหน้ากล้องแบบทางเลนนะครับแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปค่อยๆเอามือกดเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่ามันยุบเข้าไปเลยไม่เป็นไรบางทีเขาอาจจะไม่ได้กดนะครับเขาอาจจะค้างอยู่ตรงสลักการกดเข้าไปแล้วก็ได้นะครับต้องเด้งๆแบบนี้นะแล้วกดเข้าไปแก๊กแค่นี้นะครับถ้าเกิดต้องการให้ออกก็กดเข้าไปอีกทีนึงเหมือนทั่วไปเขาก็จะออกมาแล้วนะครับจะเด้งออกมาแบบนี้ให้คุณกดเข้าไปนิ่งๆเนี่ยครับดังแก๊กถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับการทำงานของกล้องรุ่นนี้ค่อนข้างเร็วนะครับตอนนี้ผมเอากล้องหันไปทางผนังนะครับสังเกตดูมุมกล้องก็กว้างถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมจะเข้าไปในเมนูต่างๆนะครับพอเข้ามาในเมนูคุณก็จะเห็นเมนูที่ใช้ในการควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับจะมาซ้อนอยู่กับเมนูของอุปกรณ์คล้ายๆกับแอป Smart Life เลยสามารถที่จะเปิดโหมดส่วนตัวได้ก็คือเขาจะตัด Wi-Fi ไม่ให้ส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์นะครับไม่ให้มีการเข้าถึงได้จากภายนอกนะเพื่อเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆอยู่ตรงนี้เป็นฟังก์ชันในการโชว์ไฟสถานะไฟที่เป็นสีฟ้าด้านหน้าเขาจะปิดไปถ้าจะเปิดก็เปิดตรงนี้นะครับกลับด้านหน้าจอก็ได้มีลายน้ำก็คือวันที่แล้วก็เวลานะครับให้โชว์แล้วก็มีการเปิดโหมดการพูดหน้ากล้องพูดฝ่ายเดียวหรือรับเสียงจากหน้ากล้องด้วยก็ได้นะครับแล้วก็มีการเปิดป้องกันการสั่นนะครับแล้วก็การเทียบมาตรฐานทั่วไปนะครับส่วนอื่นๆก็คือฟังก์ชันเปิดอินฟราเรดตอนนี้
ผมให้เป็นอัตโนมัติอยู่ถ้าปิดไฟอินฟราเรดก็จะทำงานนะครับผมจะลองปิดไฟนะครับตอนนี้อินฟราเรดทำงานแล้วตอนนี้จะเป็นแสงในความมืดนะครับอย่างที่เห็นก็ถือว่าโอเคชัดดีนะครับเพียงพอที่จะเห็นรายละเอียดนะครับถัดมาจะเป็นระดับเสียงครับเราสามารถปรับเพิ่มลดวอลลุ่มตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตั้งค่าการเตือนและตรวจจับการเคลื่อนไหวสามารถเปิดได้มีการแจ้งเตือนระดับต่างๆตรวจจับร่างกายการติดตามตัวตรงนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันมาตรฐานครบเลยนะครับการติดตามตัวการหมุนแล้วก็ตั้งเป็นตารางเวลาตรวจจับเสียงก็ได้มีครบหมดเลยนะครับเป็นฟังก์ชันมาตรฐานนะแล้วก็ถัดมา on weave ตัวนี้คือจุดที่โดดเด่นมากนะครับผมค่อนข้างชอบเขามี IP ให้เราเห็นเลยโดยที่ไม่ต้องไปสแกนนะครับเป็น IP อยู่ในเมนูของกล้องด้วยนะถือว่าสุดยอดนะครับโหมดเป็น IP คงที่ IP Dynamic IP คงที่เขาจะฟิก IP ให้อัตโนมัติตามที่ IP ล่าสุดที่เขาได้รับนะครับถือว่าเยี่ยมเลยจุดนี้แล้วก็ฟังก์ชัน on weave เปิดได้ครับตั้งรหัสผ่านครับเราสามารถตั้งรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยผมจะตั้งรหัสผ่านเอาไว้แล้วก็จะไปเชื่อมต่อกับเครื่องบันทึก NVR นะครับตอนนี้ตั้งรหัสผ่านไปแล้วนี่เป็นรหัสผ่านของ on weave นะเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับเครื่อง NVR โดยการใช้โหมดแมนนวลได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมาการหน่วยคำจำผมใส่หน่วยคำจำไปแล้วตอนนี้ใช้ไป 0.06 กิกเข้าใจว่า60 เมกนะครับแล้วก็ถัดมา Record Setting กระบวนการบันทึกผมให้เป็นบันทึกตามการเคลื่อนไหวนะครับเราสามารถบันทึกได้แบบต่อเนื่องก็ได้บันทึกตลอดเวลานะครับหรือจะเป็นแบบตารางเวลาให้บันทึกเป็นช่วงเวลาก็ได้นะครับผมก็จะให้เป็นบันทึกตามตารางกิจกรรมนะแล้วก็ถัดมาคลาวครับคุณสามารถสั่งซื้อได้เสียเงินซื้อคลาวตรงนี้เลยก็ได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตตรงนี้จะมี PayPal กับ Line Pay นะครับสามารถที่จะซื้อทางนี้ได้นะครับเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของกล้องที่เขาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Smart Life นะครับแล้วก็ถัดมา Offline Notification ถ้าเกิดกล้องหายไปจากระบบก็ให้แจ้งเตือนด้วยนะครับประมาณนี้นี่คือฟังก์ชันทั้งหมดนะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ดิสตาร์ทอุปกรณ์ได้ลบอุปกรณ์ได้นะครับถือว่ามาครบเลยและอย่างหนึ่งเขาโหลดเร็วมากตัวนี้เป็นฟังก์ชันมาตรฐานเป็นกล้องที่ใช้งานกับแอปแพลตฟอร์มเร็วก็จะโหลดเร็วแบบนี้แหละครับสังเกตดูนะผมเข้ามาตรงนี้แล้วผมกด play ลองดูครับเขาก็จะ play เลยนะครับสามารถ play ได้เลยเรียลไทม์นะครับแล้วก็เข้าอุปกรณ์เขาก็โหลดฟึบมาแล้วนะครับในการควบคุมกล้องเวลาที่เราตะแคงก็จะมีให้เลือกโหมดครับตัวนี้เป็น HD ถ้าเกิดว่าต้องการเป็น SD ก็กดตรงนี้ได้เลยครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นโหมด SD นะครับภาพก็จะเร็วขึ้นแต่ว่าจะชัดน้อยลงเปลี่ยนเป็นโหมด HD ครับตรงนี้ก็จะชัดขึ้นนะครับสามารถที่จะเลื่อนกล้องตรงนี้ได้เลยนะครับหมุนกล้องตรงนี้ได้ทางซ้ายมือจะมีปุ่มควบคุมนะครับจะค่อนข้างเร็วเลื่อนขวาเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับถือว่าตอบสนองได้ไวดีในการเชื่อมต่อกับ NVR นะครับมาที่ On Weave นะแล้วก็มาดู IP ครับ 192.68.218 เมื่อสักครู่ผมเปลี่ยนรหัสผ่านไปนะครับลองดู IP นี้จากนั้นก็เข้ามาที่เครื่องบันทึก NVR ครับมาดูว่ามี IP ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าปรากฏว่าผมลองเซิร์ชก็ขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นเบอร์นี้คุณก็สามารถที่จะแอดแมนนวลได้มาคลิกที่ช่องสัญญาณที่ต้องการนะครับจากนั้นก็แมนนวล edit แล้วก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกด้านล่างเบอร์6นะครับผมจะแอดวันอุปกรณ์นะครับแอดวันตรงนี้นะแอดเข้ามาเขาจะขึ้นมาตรงนี้นะครับตอนนี้พาสเวิร์ดยังผิดอยู่เราก็ต้องกดด้านล่างตรงนี้เพื่อที่จะแมนนวล edit นะครับ edit ช่องสัญญาณนี้แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านที่ผมใส่ไปโอเคแล้วก็จากนั้นกดออกกดโอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่มาแล้วครับเชื่อมต่อเครื่องบันทึก NVR ง่ายมากตอนนี้ภาพมาแล้วด้านล่างนะครับเช่นเดียวกันกับที่ผมเห็นในมือถือเมื่อสักครู่นี้เลยกล้องรุ่นนี้ก็เชื่อมต่อ NVR ได้เร็วดีทำงานได้ง่ายครับผมก็จะลองทดสอบนะเนี่ยมือผมนะครับผมก็สามารถที่จะหมุนกล้องไปหมุนกล้องมาได้นะครับกล้องวัตชิรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานสะดวกดีเอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้านขอแค่เสียบไฟได้ก็พอนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องเชื่อมสายแลนก็เป็นกล้องที่ยกย้ายง่ายสามารถใช้ power bank ก็ได้นะครับคุณก็
เอาไปวางไว้แล้วก็เชื่อมต่อเน็ตเวิร์กให้เขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็จะสามารถดึงวิดีโอหน้าจุดไหนก็ได้ย้ายก็ง่ายนะครับเชื่อมต่อเครื่องบันทึก NVR ได้อีกถือว่าเยี่ยมครับตอนนี้ผมเอากล้องวัตชิเชื่อมต่อกับเครื่องบันทึก NVR ของ VistaCam ที่ผมใช้อยู่นะเป็น OnVIF โปรโตคอลมาตรฐานเชื่อมต่อได้ดีนะครับก็เอามารีวิวเอามาแนะนำให้ชมตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ไม่ถึงพันนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหากล้องรูปแบบหุ่นยนต์เล็กๆแบบนี้เอาไว้ในห้องนอนห้องนั่งเล่นเข้ากับโซฟาได้ง่ายๆนะครับเสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลยก็ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับวัตชิสามารถที่จะซื้อเครื่องบันทึก NVR วิตาชิใช้งานได้เช่นเดียวกันเขามีวางขายเป็นเซตเลยนะครับผมเอากล้องตัวหนึ่งมารีวิวชมเอามาเชื่อมต่อใช้งานในบ้านนะครับแล้วก็เอามารีวิวฟังก์ชันการใช้งานเอามาแนะนำพร้อมทั้งวิธีการใช้งานแอปให้ชมนะครับถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบเพิ่มแล้วมาตอบให้ถือว่าเป็นกล้องอีกรุ่นหนึ่งที่เชื่อมต่อ NVR บ้านผมได้นะครับเยี่ยมเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ